สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมลาฟนะฮะเฮ้ยอะไรอะเกมลาฟเนี่ยเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดบนแผ่นไม้4แผ่นนะครับโดยการที่เราจะต้องเก็บเศษเขาเรียกว่าวัสดุเหรอไม่ใช่สิเขาเรียกว่าทรัพยากรเว้ยนี่เขาเรียกถูกเราต้องเก็บทรัพยากรเดี๋ยวเจ้ากล่องเดี๋ยวขอเก็บก่อนเดี๋ยวค่อยพูดมานี่นี่มันคือทรัพยากรนี่อย่างเช่นถังมันก็จะได้ของมาเยอะหน่อยก็จะได้เป็นล็อบเชือกไม้แล้วก็เศษเหล็กอะไรอย่างนี้มาระหว่างนั้นผมฟาร์มของรอเพื่อนไปก่อนแล้วกันมาเก็บของรอเพื่อนพอดีผมมีลูกเรือมาอีกคนนึงนะครับตอนนี้เขาบอกว่าเขากำลังเดินทางกลับบ้านเพื่อที่จะมาเล่นกับผมนะเราต้องหาลูกเรือไว้สักคนเพื่อที่จะฟาร์มของช่วยกันจะได้คราฟนู่นคราฟนี่ให้มันเสร็จแบบรวดเร็วเอาละเราจะฟาร์มไปก่อนรอเขาบอกว่ารอก่อนนะเฮ้ยมีเกาะครับไปแล้วโอเคเราจะไปเกาะก่อนโอเคฟาร์มของไปด้วยไปเกาะด้วยโอเคทันหรือเปล่านั้นนะมาเก็บมาแล้วดูเหมือนว่าเราคงไม่ได้อยู่คนเดียวเมื่อกี้ตอนต้นเกมผมเห็นฉลามอยู่เจ้าเทอร์ไมท์ละกันผมเรียกมันนะเพราะว่ามันเป็นปลาฉลามเรียกเขาว่าเทอร์ไมท์เจ้ากล่องมันนี่สิว้าวของเยอะกันจริงเชียวมาโอเคระหว่างที่เรารอเพื่อนเราก็ฟาร์มไปเรื่อยแถวนี่ไงเจ้าเทอร์ไมท์นิสัยชอบกัดแทะชาวบ้านมันชอบมากัดบ้านเราเพราะฉะนั้นเราต้องดูมันดีๆจับตาดูดีๆนี่มันนี่สิเจ้าใบไม้นี่เจ้าไม้เกมนี้ไม้สำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บไม้ไว้ตุนไว้เยอะๆเพราะว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องทำอาหารทำน้ำไว้ดื่มเพื่อเอาชีวิตรอดโอเคมันนี่สิเจ้าถังพลาสติกมันนี่พลาสติกโง่มาสิเจ้าไม้โง่เฮ้ยไม้ถ้าชิ้นไหนมาใกล้ๆแล้วก็ทำการเก็บได้เลยนะไม่ต้องรอนี่เอาไปไหนมานี่อันนี้ไม้สำคัญมานี่เราจะต้องจอดเกาะเพราะฉะนั้นมีอะไรให้บ้างกดแท็บเพื่อดูครับโอเคพลาสติกขาดพลาสติก1ชิ้นครับมันนี่สิเราต้องการนายคือสิ่งที่สำคัญพลาสติกมาโอเคแล้วก็จะพายเรือไปนู่นเฮ้ยนี่ไงเจ้าจอดมันกัดแทะเราแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ถอกแทงอีเจ้าเธอไม้หน้าโง่แกกัดแทะเราแทะเรือตอนนี้เหลืออยู่เลยนะเขมรละกูเขมรละเรือคาราเมลเรืออะไรเลยมาจอดทำการจอดแล้วขึ้นไปสำรวจดูมีอะไรบ้างแต่ที่สำคัญเราต้องมีขวานด้วยเพื่อที่จะเฉาะเดี๋ยวสิจะไปไหนมานี่ก่อนจอดก่อนดูเหมือนข้างล่างจะมีอะไรเยอะแยะเลยงั้นผมจะทำการไม่ดีกว่ารอสหายเรามาก่อนรอสหายก่อนไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้แน่เราพายเรือทวนกระแสน้ำอย่างนี้เมื่อไหร่มันจะไปถึงเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอเคนี่ถังขอไม่ถึงเอาอีกนิดเดียวมานี่เอาไม่ถึงโอเคปล่อยไปแล้วกันตอนนี้เราก็ปล่อยให้เรือเรานั้นลอยไปตามกระแสน้ำแล้วก็เก็บของไว้ขอหน่อยสักชิ้นเถอะมานี่อีกเจ้าหน้าโง่ไม้หน้าโง่มานี่เราเห็นถังครับโอเคเราจะพายเรือไปที่ถังกันเก็บ
เก็บทรัพยากรธรรมชาติที่ผู้คนได้ทิ้งลงแม่น้ำแล้วมันกลายเป็นขยะสะสมบนท้องทะเลเก็บนี่ไงเจ้าถังหน้าโง่มานี่สิเดี๋ยวมาดูซิมีอะไรบ้างอ๋อของเยอะแยะเลยแค่ถังเดียวเท่านั้นเราจะปล่อยให้เรือเรานั้นลอยไปตามน้ำปล่อยให้ไหลไปลอยลงสู่ทะเลเอ้ยว่าไงเจ้าฉลามโอเคเดี๋ยวพายเรือหาทรัพยากรหน่อยสิพายไปเดี๋ยวจะพายไปด้านนี้เราต้องพายไปด้านหน้ามันแล้วรอให้มันไหลมานี่ไงมาแล้วโอเคละห้อย เอ้าเจอเกาะอีกแล้วเกาะลูกตุ่มเหล็กถึงไหมนี่เอาไม่ถึงอีกมานี่สิมาแล้วฮะตอนนี้เราก็หิวแล้วนะเราควรแต่งเติมบ้านได้แล้วบิวดิ้งนี่ไงที่ทำบ้านเราต้องสร้างเรือของเราให้กว้างขวางขึ้นโดยการเคาะแล้วก็เคาะไปด้านซ้ายโอเคเราต้องทำบ้านให้เราใหญ่ขึ้นบ้านของเรามันต้องยิ่งใหญ่มานี่ติดแล้วไม้7 ชิ้นเจ๋วไปเลยครับท่านผู้ชมเอาอะไรคือเหมือนว่าที่เกี่ยวของเราจะแตกไปแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องคราฟอีกครั้งพลาสติก6ขาดพลาสติกชิ้นนะพลาสติกเรามันไม่เป็นไรเรามีไม้พายอยู่แล้วก็พายไปเก็บเอาแล้วก็ได้ไหนนะนี่มันใบไม้เราก็เก็บไปเพื่อได้ทำมุ้งกระตุงมุ้งหลังคาบ้านเอาละไหนล่ะเจ้าถังน้อยของข้าอันนี้สิดูสิเจ้ามีอะไรบ้างข้าขอเปิดดูเจ้าหน่อยแม่สาวน้อยมาแล้วเจ็บโอ้ยไม่มีเลยข้าอยากได้พลาสติกเนี่ยพลาสติกข้าอยู่ไหนไปนี่ไปนี่ไม่มี6ไม่เป็นไรจะใช้พลาสติกโอเคครบแล้วมาเราก็คาบโอเคแล้วก็จะมาเก็บเกี่ยวกันในครั้งนี่มานี่สิไม่โดนไม้สำคัญมานี่สิบอกแล้วอย่าทิ้งขยะลงแม่น้ำเห็นไหมเนี่ยผมต้องเป็นคนลำบากมาเก็บขยะจากพวกคุณเนี่ยเดี๋ยวเจ้าเธอไหมเดี๋ยวจึกนี่จึก2 จึก3 จึกไปดีอะไรของนายเนี่ยเธอไหมนายจะมากัดแทะเรือเราทำไมนายเป็นตามชื่ออยู่แล้วเธอไหมแปลว่าเจ้าปลวกนั่นอยู่ดีนี่เองเจ้าปลวกน้อยย่าห้อยเรืออยู่ไหนวะเมื่อกี้ผมเห็นเรือเนาะเรือนี่ไงเศษขยะระหว่างทางรอกาลาสีเรามาเมื่อไหร่เขาจะถึงบ้านสักทีนะเรารอเขามานานแล้วนะเก็บต่อไปแล้วมันก็ค่ำแล้ว
เอาละเพื่อนเราก็กลับมาแล้วนะเมื่อกี้ผมฟาร์มของถึงไหนแล้วเนี่ยโอเคตอนนี้ผมพายเรือมาติดเกาะตอนนี้ผมพาคุณมาอยู่ในสถานการณ์ที่มันลำบากว่าป่า โอ้ไม่เราจะออกที่แพเรา เดี๋ จะ ยว ออกจากตรงนี้ได้อย่างไรอ่ะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าของผมจะเยอะแล้ว แต่ว่าผมจะต้องไปหาต้นไม้สับคุณไปดูแลเรือเถอะ ได้ว้าวเรามีที่ต้มน้ำแล้ว2 อันนะแล้วก็ ต้มน้ำอะไรไม่ใช่ละดูดีๆสิคุณ ต้มน้ำไงเอาครับ ไหนที่ต้มน้ำนี่ไงผมมีขวดอะไรไม่รู้ผมตกได้นะมีขวดอะไรก็ไม่รู้นะตอนนี้เรือเราติดเกาะ แล้ นะ วก็ที่ต้มน้ำกับไอ้นั่นที่ย่างปลา โอเคผมมีแบบ อันนี้โอเคเราต้องออกจากที่นี่เราจะออกได้อย่างไร เพราะว่าเราติดจากกระแสน้ำใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้วเอาละผมทิ้ง โอเค ไม้พายให้คุณแล้ว คุณต้องพายเรือออกจากที่นี่ซะ เกมมันคือหน้าที่ของผมอยู่แล้วผมจะกวักน้ำทันที กวักปัตตฟักกวักเดี๋ยวนะผมจะขึ้นไปตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยอ๋อนี่ไงทางขึ้นเดี๋ยว ขึ้นไปบนนั้นก่อนใช่ปะโอเค ใช่แล้ว ผมจะขึ้นมาหา ไอ้รามไม่นะไอ้ราม โอเคผมจะทำการตัดต้นไม้ก่อนนี่ ไอ้คำไอ้เกิบ โอเคต้นไม้หักแล้ว โอ้ อ้อผมเจอต้นสับปะรดด้วยล่ะ หลังจากที่ผมไม่มีที่นอนผมมีแค่แพร5 ชิ้น 5 ชิ้นดิผมฟาร์มรอคุณมาเกือบครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวผมเจอหอยผมจะลงไปเก็บหอยก่อนผมชอบหอยเซอรี่เดี๋ยวผมลงไปละ อะไรนะ หอยเจ้า อะไรนะ เราจะไม่เรียกเขาว่าไอ้หลามนะเราจะเรียกเขาว่าเทอร์ไมต์ที่แปลว่าปวก ว้าวจะเธอไหมทะเลจะปวกทะเลว้าว ผมอ่านถูกปะเนี่ย รู้ใช่ละมั้ง ไม่รู้สินะผมน่าจะเดา ว้าว ผมน่าจะเดาถูก เราไปกันได้หรือยัง ไปได้แล้วไปเลยพลทหาร เดี๋ยวนะ ขยะเก็บกัน คุณอยากทำอะไรบ้าง คุณไม่มีอะไรบ้างครับที่นอนไหมไม่ต้องเนาะ เพิ่งเอาแก้วน้ำก่อนแล้ว โอ ก็ เค เอาที่แทงจะเธอไหม ที่แทงจะเธอไหมโอเคใบไม้ผมหมดแล้วเราต้องหาสิ่งของอยู่หลังนี่ไงฝั่งขวาเอาละ โอเคเราอาจจะต้องดบกาแฟนะเพราะว่าเราจะไม่นอนเพราะว่าเราไม่มีที่นอน ฮะ เราจะอยู่กันโต้รุ่ง ฮะ10 วันนะเราต้องค้าปฏิทินไหมเนี่ย พึ่งก่อนละเอาของจะเป็นก่อนละเราต้องเก็บ โอเค สะสมไม้ก่อนอย่างแรกแล้วก็สะสมเป็นไม้พลาสติกเป็นหมด โอเคดูเหมือนว่าตอนนี้ผมตาลายผมจะหิวน้ำแล้วสินะผมดื่มน้ำก่อนเอาละ ฟาร์มรอนะจ๊ะ ผมย่างปลาแล้ว ผมกินปลาก่อนละหิวหนักมากโอเคโอเคกบน้ำ เติมไม้อ้ำไม้ผมหักโอ้วัตตาฟักไปแล้ว โอ้เกือบแล้วที่ย่างปลาผม เฮ้ยเจ้าเธอไหมนายทำอะไรของนายเนี่ยโอเค เอ้ยอันนี้คือขวดอะไรอ่ะ อะไร ตำรุน นะ ตำรุนใช่ปะ น่าจะใช่ เอ้า โอ้ดูถังสินั่นสิฮะอะไร ที่กับแคบจนผมต้องตกน้ำ2 ครั้งนะ โอเคเรามาเริ่มทำสร้างเรือใหม่นะจากที่เราสตรีมแล้วเรือเราใหญ่มาก ใครที่ยังไม่เห็นเรือเราอันนี้เราเริ่มใหม่เลยนะเพื่อท่านผู้ชมโดยเฉพาะ ท่านผู้ชมอยากเห็นว่าเอ้าพี่ครับทำไมเรือพี่ใหญ่จังเลยอ่ะพี่ทำยังไงบ้างนี่ฮะดูเลยฮะ ใช่เราจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆเราต้องเริ่มจาก เล็ก สิ่ง ๆที่เรียกว่ารักนะครับผม เดี๋ยวก็โดนแบนช่องเอาชื่อเขามาพูดเอาละเราออกจากเกาะนั้นแล้วสินนะ ใช่ เดี๋ยว เก็บไม้ เฮ้ยเธอไม่นายไหว้อะไรของนายเนี่ยไหว้ไปไหว้มาเดี๋ยว ผมเห็นเกาะฝั่งโน้นอ่ะเห็นไหม ไหน แต่ผมจะพยายามว่ายไปอ่ะมันอยู่ตรงหน้าเราเลยอยู่ตรงหน้าที่ผมพายเลย ทำไมคุณมองเห็น เพราะว่าผม อ๋อ
อ้อผมเห็นด้วยแล้วนะ มัน มันไม่ใช่แล้ว แค่นั้นไง มันไม่ใช่เกาะนะเท่าที่ผมดูแต่ผมจะตกปลารอแล้วกัน หาทรัพยากรในการทำอาหารของเราอ้อมันเป็นเกาะดีๆนี่เองโอเคเดี๋ยวผมตกปลารอคุณนี่ปลาติดเบ็ดแล้วได้มาตัวหนึ่ง ผมเล่นเกียรยังดีจ้ะ เหมือนว่าผมจะได้ตำราอาหารมาด้วยนะโอเคเอ้า เลยเราต้องขยายพื้นที่แล้วก็ คุณมอสปลาตกน้ำไปแล้วอ่ะคุณมอส ฮึบผมเอง โอ้คุณนายแน่มากฉลาม อู้อ้าวเจ็บมากเลย นายคืออัศวินยิงผมเลย ผมคือ โอเค สมัยที่เป็นเด็กในทะเลแต่ตอนนี้ก็ว่าได้ แม้แต่ไอ้เครื่องไม้ก็ฆ่าผมไม่ได้ไอ้เครื่องไม้นั่นน่ะใช้เกาะป่ะน่ะเกาะแบบว่า ใช่ เกาะเล็ก นี่ห้าไม้เบ็ดผมพังแล้วอ่ะ ๆได้ที่แทนฉลามมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราจะต้องทำมีอะไรบ้างที่ให้สามารถทำได้ผมจะคราฟโต๊ะเรียนรู้ก่อนผมต้องหาไม้อยู่ไหนไม้นี่โต๊ะเรียนรู้ สร้างได้หรือ ที่เราจะสามารถเรียนรู้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการผมจะวางมันไว้ตรงนี้แล้วกันทำไมผมรู้สึกว่ามันแคบๆยังไงไม่รู้ ต้องขยายพื้นที่ก่อนอันดับแรก โอเคผมวางแล้วนะเราต้องการรีเสิร์ชอะไรแล้วก็ต้องการเอาสิ่งของนั้นไปวางแล้วก็กดรีเสิร์ชเพื่อค้นหามันซะจากนั้นก็เอาใบไม้มาทิ้งลงรีเสิร์ชเข้าไปโอเคตอนนี้เราสามารถรีเสิร์ชได้แล้วเราเรียนรู้เป็นแชร์เก้าอี้ทำอะไรได้บ้างเหล็กได้ไหมเหล็กไม่ได้อะไรได้อีกทรายได้ไหมทรายไม่ได้อะไรอีกน็อตได้ไหมผมไม่อยากเสียน็อตเท่าไหร่เลยแต่ว่าไม่เสียดีกว่า ก็ต้องเรียนรู้ก็ได้ อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้นี่มันคือผมอ่านไม่ออกใครใช่ไหมใครมันรีเสิร์ชไม่ได้นะท่านผู้ชมนะเอาหอยรีเสิร์ชได้ไหมหอยรีเสิร์ชได้ครับมากดรีเสิร์ชไปนี่คือเบิร์ดเรียนรู้ไหมมันสามารถกดได้เรียนรู้ได้เลยถ้าเราสมมติว่าเราเสียอะไรไปแล้วใช่ไหม ใช่ เอาก้อนหินตรงไปได้ที่ทาสีธนูแล้วก็เก้าอี้แชร์โอเคผมเสียไปแล้วมีอะไรอีกใส่อันนี้ได้ไหมไม่ได้ จะเอาลงในจุดต่าง พลาสติกได้แล้วลูกธนูใช่ไหมเนี่ยนี่ไปเราต้องเสียไปก่อนโอเคสิ่งที่มันจำเป็นก็จะมีอะไรไลท์อัพเดอะดาร์ไฟสำหรับใช้ในตอนกลางคืนได้มาแล้วรีเสิร์ชเชือกไปอะไรสำคัญมีอะไรสำคัญไหมไม่มียังไม่มีผมอยากได้อะไรนะที่ผมพูดเมื่อกี้มีอะไรบ้างวะแทงทำไมคุณไม่พายเรือไปด้านนู้นเก็บของก่อนครับเดี๋ยวของ ไม่ผมหักไปแล้ว คุณไปไหนโอเคเราต้องเก็บทรัพยากรก่อนปล่อยเกาะนี้ไปก่อนแล้วค่อยสำรวจ โอเคได้ปล่อยลอยแพไปก่อนขยายพื้นที่เอาไปก่อน โอเค โอเคตอนนี้มีไม้อยู่5 ชิ้น พาร์ทนี้เราได้อะไรแล้วบ้างมีเก้าอี้คราฟของ Research นะฮะแล้วก็ที่ย่างปลาที่ทำน้ำแล้วก็หีบไว้ใส่ของของเราโอเคสำหรับพาร์ทนี้เราก็ควรจะจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วจอยเจอกัน ยาง อะไรปิดคลิปแล้วมันนานแล้วผมรอคุณมานานแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยตัด เกิน เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิป EP ที่ 2 แล้วนะบ๊ายบายจ้าทุกคนจ้า